นี่คือปลาร้าฝรั่งเศสมาเป็นตัวตอนๆเหมือนบ้านเราเลยแต่มาอยู่ในเมนูสลัดนะส่วนชื่อเมนูนั้นคอยจำบ่ได้เด้อเป็นข้อเสียของหลายๆร้านที่นี่เลยไม่มีรูปประกอบกันสักร้านเลยจิ้มมามั่วๆนะที่ร้านคาเฟ่เดอะปารีสตั้งอยู่หน้าท่าเรือเซนโตเป้แต่ที่สำคัญก็คือแม่งลืมออเดอร์พอเรารอเบอร์เกอร์มาประมาณชั่วโมงแล้วก็ตอนเที่ยงตอนนี้บ่ายโมงออเดอร์ยังไม่มาโมโนพรีเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตซึ่งไม่แปลกสำหรับคนไทยนะแต่สำหรับที่นี่แล้วเป็นแหล่งซื้อของของคนพื้นที่ด้วยราคาปกติเพราะส่วนมากย่านนี้จะมีแต่ร้านอาหารที่มีราคาสูงๆไปหมดก่อนกลับบ้านก็แวะตาบักซึ่งมีความหมายว่ายาสูบในภาษาฝรั่งเศสซึ่งแน่นอนว่าร้านนี้ขายบุหรี่เป็นหลักแต่ส่วนมากคนมักจะมาซื้อลอตโต้กันที่นี่ไหนๆก็มาแล้วลองลุ้นโชคกันสักหน่อยคุณแม่ซื้อยูโรมิลเลียนส่วนเรานั้นขูดการ์ดปิดท้ายด้วยพิซซ่าอิตาเลียนกันเหมือนเคยอรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ เรากำลังจะไปไหนนั่งกินกาแฟ Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. นี่ขอให้ชิมเป็นมะกอกดองล้างปากหรือเรียกน้ำย่อยFuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't. นี่แหละแล้วก็ไอ้ตัวนี้คือเห็ดเหรอฮะปลาร้าฝรั่งเศสปลาร้าฝรั่งเศสเนี่ยว่าปลาเค็มมาแหละปลาเค็มเห็นแล้วเป็นตัวเลยใช่แต่ว่ามันจะเค็มๆนะไม่เหม็นคาวปลาร้าฝรั่งเศสเฮ้ยเขี่ยชิมหน่อยดิลองชิมดูกินก่อนมันก็เค็มมาเยอะไม่ชอบแม่เค็มเปรี้ยวก็พวกนี้เขาดองเหมือนปลาดองปลาดองนี่ขนมปังอีกแล้วแข็งๆมาอีกคุณเขายังงออยู่เนี่ยคุณเนี่ยสรุปแม่งลืมออเดอร์คนว่าแต่คนเยอะนั่นแหละแต่เรามาตอนคนยังน้อยอยู่ไงสรุปแม่งไม่ได้กินแต่เช็คบินดีละอิ่มดีละกินแต่ตลาดเห็นไหมร้านใหญ่แค่ไหนก็มีผิดพลาดออเดอร์ไม่ได้กินนะอ๋อเรารอเบอร์เกอร์มาประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะชั่วโมงนึงพอดีชั่วโมงเหรอเราตอนเที่ยงพอดีแม่จับเวลาอ๋อแล้วเข้าตอนเที่ยงตอนนี้บ่ายโมงบ่ายโมงออเดอร์ยังไม่มาตอนแรกเราก็ถามพนักงานก่อนแต่เขาก็บอกว่าทำอยู่แต่ซึ่งแบบมันเป็นเซนที่พนักงานบริการที่นี่เขาน่าจะสอนกันมานะคือยังไม่ได้ไปเช็คที่ครัวหรือว่ายังไม่ได้ไปเช็คอะไรเลยเดินผ่านปุ๊บแล้วบอกทำอยู่ I'ma just keep buying everything, see you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an X-ray. ซุปเปอร์มาร์เก็ตชื่อร้านอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันโมโนซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอันนี้เป็นโซนของสดน้ำมันเหมือนห้างเล็กๆอะเหมือนอะไรนะเหมือนท็อปอะมีชั้น2มีพวกเครื่องสำอางของเบตเตอร์เลตของใช้ของทำความสะอาดเครื่องครัวเป็นรูแบบนี้ปากที่นี้เป็นรูกลม2รูแล้วก็ใส่ดิน1รูFuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone. มีโคกหินด้วยราคาเท่าไหร่22.99 ยูโรอร่อยดิอันนี้อร่อยเฟรโลคาราเมลอร่อยแน่นอนซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่หนาวไงวะไปนับมาไปซื้อลอตโต้กันต่อช้อปปิ้งเสร็จแล้วนี่เหรอบุหรี่ไฟฟ้าที่นี่จิ๋วๆ12 ยูโร
ร้านก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ขายบุหรี่ต้องมุมนี้ มีอะไรบ้าง ตรงเนี้ยมันมีรถตู้แบบนี้ ยูโรมิลเลียน ใช่ยูโรมิล คุ้นอยู่ จะออกมาดีก็คือคืนนี้วันนี้เอายูโรมิลเลียนอย่างเดียวก็พอแล้วรวยแล้ว มีโลแล้วก็มีโลโต้แล้วก็มีอะไรวะเคโนนี่มีบอลมีบอลอันนี้ของแทงบอลเจ้าแม่ยูโรมิลเลียน ใส่ไปเลย 5 ยูโร เป็นมุมหนึ่งในห้องนะจ๊ะนี่มีกัญชาอบแท่งด้วยนะ เป็นสมุนไพรมียี่ห้อ แต่ฉันซื้อได้ในอินเทอร์เน็ต ฉันจะให้ดูแกให้แกเป็น เอา คน วัน จี อังคารหรือวันศุกร์ตั้งแต่1 ถึง 50 ให้เลือก5 เบอร์ แล้วก็มีเลขอะไร มีเลขดวงดาวเหรอ1 ถึงเท่าไหร่ ตาม องเลขไม่เห็นอ่ะไปให้เลือก2 เบอร์เนี่ยซื้ออยู่ Save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try นี่มีรถเรียกอะไรนะรถไม่มีแบบขี่อ่ะน่ารักไปเร็วๆเดี๋ยวรถชนคนไม่ค่อยสูบกัญชานะกินดีกว่ามันอยู่มาอาทิตย์หนึ่งได้กลิ่นประมาณ2 ครั้งเองมั้ง living life every day. ถ้ากดอันนี้ผลมันอยู่นี่ถ้าเบอร์ตรงกันก็ได้ตังค์ เผื่อดวงดี เกิดดวงดี เอาดาวก่อนเลยดีกว่า เอารางวัลโผล่มาก่อนเลย มีเลข 6 เลข 8 25 29 26 Not okay, all I want, and I pray, all I need. 26ได้ 26 เลิก เออ เท่าไหร่อ่ะ 10 ยูโรชัด อะไรวะ ๆ26ก็10 ยูโรเด็ก อ๋อ นี่ไง 26 เอ้ย ได้ 10 ยูโร นี่ลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ย เลยใบละ5 ยูโร ใบละ 5 ยูโรได้ทุนคืนแล้วเว้ย เดี๋ยวพี่ มันมีแบบมี100 มีแสนยูโรมาล่อด้วยนะ ก็เขียนไปงั้นแหละถ้าเลขมันไม่ตรงอ่ะสุดท้ายด้วยเข้าทุนนะ 26 ตรงขูดเลขได้ 10 ยูโรบายบาย Day, looking in the mirror, so far ก้าหน้าอะไรนะ seeing clearer. เผ็ด I don't really Happy Young think เหรอ anyone can save me, and honestly I'm Happy not Young really sure I want อีกอันน่ะ saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and